しい気持ちいい。超気持ちいい。超緑。今日お客さんいなさそう。寝たい気分になりそう。しくってところじゃないな。眠たさそう。เปียกรองเท้าก็เปียกแล้วทีนี้ก็ต้องรดน้ำต้นไม้แล้วตักสวยเลยคิดได้ไหมมินโตะเลมอนกราสวันนี้ไม่ต้องรดน้ำเม็ดผักชีถึงร้านแล้วおはようございますおはようございますおはようございますじゃあね今日一日頑張りましょう